สวัสดีครับสำหรับบทเรียน Geometry Node ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักการใช้ Simulation Zone กันนะครับ Simulation Zone ในโปรแกรม Blender นะครับมันก็จะเหมือนกับเราใช้ Simulation ต่างๆนะครับ อย่างเช่นการที่เราจะใช้ฟลูตจำลองการไหลของน้ำหรือว่าจะเป็นคลอสนะครับจำลองการยับของเสื้อผ้าอันเนี้ยมันก็จะเหมือนกันแต่ว่าเราจะทำทุกอย่างใน Geometry Node ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมจะเล่นให้ดูนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ จะเป็น Particle นะครับที่ค่อยๆกระจายออกมาจากด้านล่างนะครับแล้วก็มีGravity นะครับหรือแรงโน้มถ่วงนะครับกระจายขึ้นบนแล้วก็ค่อยๆลงด้านล่างนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมวิดีโอกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะเพิ่มเพลนขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปที่แถบ Geometry Nodes นะครับกด New และกด Pin เพื่อล็อกหน้าต่างนี้ไว้นะครับทำการลบ Group Input ลงไปครับแล้วก็เพิ่ม Grid Node เข้ามานะครับปรับไซส์นะครับด้านละ2เมตรนะครับจากนั้นผมจะทำการ Distribute นะครับก็คือสร้าง point นะครับจากเฟสนะครับตัว density นะครับผมจะปรับแค่1นะครับเสร็จแล้วเราจะเพิ่มนะครับ simulation นะครับอันนี้จะเป็น simulation zone นะครับในการคำนวณนะครับตามตัว simulation zone เนี่ยจะคำนวณตามไทม์ไลน์เหมือนกับที่เราทำ simulation ในโปรแกรม Blender เลยนะครับตัวค่าต่างๆเนี่ยมันจะถูกคำนวณตามเฟรมนะครับทีละเฟรมอย่างเช่นเวลาเราอยากจะให้ตัว Particle นะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับด้านบนทีละ0.1เมตรอันนี้สมมุตินะครับมันก็จะคำนวณตามเฟรมนะครับไปทีละ0.1เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอเควิธีการนะครับที่เราอยากจะให้ตัวพอยต์นะครับคือโจทย์ของเราอยากจะให้พอยต์เนี่ยพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ค่อยๆไหลลงมาด้านล่างตามแรงโน้มถ่วงนะครับเราต้องเพิ่มนะครับ Joy Geometry มาต่อตรงนี้นะครับด้านหลังตัว Input นะครับเพราะว่า เราอยากจะก๊อบปี้นะครับให้ตัวพอยต์นะครับมันขึ้นมาด้านบนถูกไหมครับอ่าผมสามารถลองกดเล่นได้ตัวพอยต์เนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่ามันเพิ่มณจุดเดิมเพราะว่าเราไม่ได้ให้ซีนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับฉะนั้นวิธีการทำให้พอยต์มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตามซีนนะครับเราก็จะเพิ่ม Scene Time เข้ามานะครับต่อเฟรมเข้ามาที่ Scene นะครับเสร็จแล้วเราลองกดเล่นเราก็จะได้พอยต์Copy ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันดับแรกเสร็จแล้วเราสามารถ Copy พอยต์ขึ้นมาได้แล้วนะครับต่อมานะครับเราต้องทำการเลื่อนพอยต์นะครับให้มันขึ้นไปด้านบนนะครับสิ่งที่เราจะใช้ก็คือ Set Position Node นะครับ โอเคแล้วเราลองปรับนะครับสัก0.01นะครับโอเคแล้วเสร็จเวลาเล่นนะครับเวลาเราอยากจะให้ Simulation มาคำนวณใหม่เราต้องย้อนกลับไปที่เฟรม1เสมอนะครับอันนี้มันเริ่มขึ้นมาเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วโอเค เราสามารถปรับค่านะครับเพิ่มเป็นเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วก็ย้อนกลับไปที่เฟรมแรกนะครับกดเพลย์อีกรอบอันนี้ก็จะเร็วขึ้นแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันขึ้นไปเนี่ยมันไม่มีอัตราเร่งนะครับหรือ velocity นะครับอัตราเร่งก็คือมันจะค่อยๆขึ้นช้าแล้วก็เร็วนะครับวิธีการใส่ velocity นะครับ เราจะใช้โน e ตัวนี้นะครับ store name attribute นะครับมาวางไว้ที่หลัง
join geometry นะครับเสร็จแล้วนะครับเราทำงานกับเวกเตอร์เราก็เปลี่ยนเป็นเวกเตอร์นะครับตัวช่อง name ใส่ v ไปเฉยๆผมย่อมาจาก velocity นะครับที่เราจะใช้เลยก็คือเราจะใช้ name attribute นะครับต่อเข้ามานะครับกด v นะครับและเพิ่มอีกหน่วยตัวหนึ่งคือ math node นะครับเป็น add นะครับเราต่อเข้ามา attribute ที่ช่องนี้นะครับแล้วก็ value เข้าที่ช่อง value นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะทำการบันทึกค่านะครับตามตำแหน่งของ point นะครับแล้วก็มันจะอัปเดตตามเฟรมไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราได้ค่านี้แล้วนะครับตรง add เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องใช้เป็น vector match นะครับเราปรับใหม่ ตัว Vector Match นะครับเราเซตค่านะครับลบผมลองเซตไปก่อนลบเสร็จนะครับต่อค่าเวกเตอร์นะครับเข้ามาที่ Offset นะครับและลองกดเล่นนะครับโอเคจะเห็นได้ว่ามันมีอัตราเร่งนะครับผมจะลดลงไปอีกนะครับ มันจะค่อยๆเร็วขึ้นนะครับเรื่อยๆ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 นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเราใช้attribute นะครับ v velocity ใช้ทำให้มันเป็น loop นะครับซ้อนทับกันไปเรื่อยๆซึ่งมันจะค่อยๆอัปเดตค่าเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่เขาใช้กันกับค่าอัตราเร่งนะครับ โอเคเสร็จแล้วเมื่อเราได้อัตราเร่งนะครับเราอยากจะทำให้มันขึ้นมานะครับแล้วก็ให้มันค่อยๆหล่นลงมาถูกไหมครับเราจะเพิ่มนะครับตัว set position ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ผมจะทำการ copy นะครับvector match นะครับปรับเป็นสเกลนะครับมาวางไว้ด้านล่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ที่ผมอยากจะให้มันขึ้นไปเนี่ยเวลาเราดูก่อนนะครับมันขึ้นไปนะครับเป็นแนวตรงอย่างเดียวเลยนะครับผมอยากจะให้มันมี random นะครับหมายถึงขึ้นไปเฉียงบ้างตรงบ้างอะไรอย่างงี้นะครับผมจะใช้นะครับ random value node นะครับใส่เข้ามานะครับแล้วก็ต่อไปที่ช่อง เปลี่ยนเป็นเวกเตอร์ก่อนนะครับเปลี่ยนไปแล้วก็จ้องต่อที่เวกเตอร์แล้วตัวสเกลต่อที่ offset นะครับอาจจะเห็นว่ามันมีการ random เกิดขึ้นนะครับเราลองกดเล่นไปอาผมต้องเพิ่มตัวสเกลเข้ามาเนี่ยเพราะจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับเราต้องใช้สเกลนะครับมาคุมให้มันค่อยๆขึ้นไปช้าลงนะครับลดความเร็วนั่นเองนะครับ ตัวค่าที่ผมใช้จะเป็นเดี๋ยวเราปรับตรงนี้ก่อนตัวสิ่งที่เราอยากจะให้มันเอฟเฟกต์นะครับค่า max คือ0นะครับแล้วก็ max ตัวนี้11ถูกแล้วอันนี้จะหมายถึงว่าแกน x y z นะครับเวกเตอร์มีอยู่3แกนอย่าลืมนะครับ x y z เรียงตามด้านบนลงด้านล่างนะครับเข้าใจตรงกันผมจะให้มัน random นะครับในแกน x y นะครับ-1ก็คือตามแกนเลยนะครับ-1ให้มันต่ำสุดมาตรงนี้นะครับเราลองกดเล่นดูก่อนอาโอเคมันจะขึ้นมาอย่างงี้แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ลองปรับนะครับลอง-4ดูเราดู
ส่วนตัวเนี้ยมันจะขึ้นไปอย่างเดียวโอเควิธีที่ผมทำนะครับให้มันขึ้นและก็ลงมาผมจะใช้นะครับค่านี้เป็น-4นะครับตัวสเกลนะครับผมจะใช้เป็น-0.040นะครับและผมต้องกลับไปปรับตรงนี้นะครับค่านี้นะครับเวค่า velocity นะครับลบนะครับและเราลองกดเล่นอีกทีโอเคจะเห็นว่า ตัว Particle นะครับมันขึ้นต่อมานะครับจะเราจะเพิ่มค่า lifetime นะครับก็คือค่าที่ Particle เนี่ยมันจะไปถึงณจุดหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะหายไปนะครับง่ายๆนะครับเราเพิ่ม store name attribute เข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับสิ่งที่เราจะใช้ก็คือในการเพิ่มค่า integer นะครับก็คือปรับเป็น integer นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น age นะครับค่า integer เดี๋ยวผมต้องลองกดเล่นก่อนนะครับจะเห็นมีค่า age ตรงนี้ถูกไหมครับเราจะทำการระบุลงไปนะครับระบุค่าไปว่าตัว particle หรือตัวพอยต์เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มเข้ามาเราก็จะใส่ไป1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเราก็จะใช้โหนดตัวนี้นะครับ name attribute เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่เป็น integer นะครับ age โอเคเมื่อเราได้ค่านี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเพิ่มนะครับ add แล้วก็ใส่ match add ก็คือจะบวกเข้ามานะครับบวก1นะครับย้อนกลับไปนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีการเพิ่มนะครับเวลาเราทำงานกับ Geometry Node นะครับเราต้องใช้ Spreadsheet นะครับในการดูค่าต่างๆนะครับผมสมมุติว่ามันมีอยู่250เฟรมนะครับหมายความว่าถ้าผมเล่นไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ยจะมีค่า integer อยู่250ค่านะครับเราจะทำการนะครับลบค่าตั้งแต่200ออกไปหรือ150ก็ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูวิธีการทำก็คือใช้ delete geometry node นะครับเปลี่ยนตัวเซตตัวนี้เป็นตามเดิมนะครับแล้วก็เราใช้ name attribute นะครับ age นะครับแล้วก็ต้องใช้ match node นะครับปรับมาที่ greater than นะครับอ่าเราต่อค่า value เข้ามานะครับแล้วก็ปรับตรงค่า threshold นะครับ150ก่อนแล้วกันจะได้เห็นง่ายๆแล้วก็มาที่ selection นะครับโอเคเราลองกดเล่นนะครับเราดูสังเกตนะครับพอยต์อ่าเห็นไหมครับมันจะเริ่มหายไปนะครับอันเนี้ยมันเป็นวิธีการนะครับช่วยลดความหนักของฉากไปนะครับเวลาเราให้มันเล่นเนี่ยสักพันเฟรมเนี่ยถ้าเราปล่อยให้ Particle เนี่ยมันอยู่ในฉากเนี่ยมันจะกินทรัพยากรเครื่องไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถลบเนี่ยครับลบมันออกไป เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องลองมาใส่สีดูสีเนี่ยเราสามารถเล่นกับมันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นattribute ของตัว lifetime หรือ age นะครับหรือว่าเราจะเล่นกับค่าของ velocity ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับ age ให้ดูแล้วกันนะครับรอบนี้นะครับ การที่เราจะ render ตัวพอยต์นะครับเราต้องเปลี่ยนมาที่ Cycle นะครับเพราะว่าในโหมด EV มันจะ render ไม่ได้นะครับเราปรับ Max Sample นะครับให้น้อยเพราะว่าไม่ได้ render อะไรซับซ้อนนะครับโอเคเราเปลี่ยนนะครับมาที่ Render Preview เราจะเห็นว่าตัวพอยต์เนี่ยจะกลายเป็นวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับวงกลมเนี่ยเราสามารถปรับขนาดได้แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยสอนทีหลังแล้วกันนะครับเสร็จแล้วถ้าเราไม่อยากได้เป็นวงกลมเนี่ยตัวพอยต์เนี่ยเราก็เอาไป Instance ก่อนนะครับแล้วค่อยต่อเข้ามานะครับที่จอ Geometry นะครับง่ายๆนะครับ
น่าจะทำเป็นกันหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมมาที่ Shader Editor นะครับ มาที่ World นะครับ ตัดแสงของ World ไปให้หมดนะครับกลับมาที่ Object นะครับ เราเลือกกด New นะครับ เป็นLight ก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้คือ Emission นะครับ Shader ต่อเข้ามานะครับ ปรับ 5 ก่อนแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่ Geometry Node Editor นะครับ เพิ่ม Set Material Node เข้ามานะครับ เลือก Light เราจะเห็นพอยต์ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ตัวฉากเนี่ยผมตัดพวกพื้นอะไรไปให้หมดก่อนจะได้เห็นง่าย ๆนะครับ วิธีการนำค่าตัว Edge นะครับ มาใช้กับ ตรงนี้หมายความว่าผมอยากจะให้อ่าตัว Particle นะครับที่ขึ้นมาก่อนเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งแล้วมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปนะครับ เวลามันมีค่าinteger เนี่ยตัว Edge ตัวเนี้ยค่ามันยิ่งเพิ่มขึ้น มันก็จะเปลี่ยนไปตามสีนั้นนะครับวิธีการใช้ก็ผมก็จะเพิ่ม Color Lamp เข้ามานะครับต่อเสร็จตัวนี้นะครับ Attribute นะครับ Attribute ที่เราใช้คือ Edge นะครับตัว Edge นะครับ เราก็เมื่อกี้ผมตัดที่150เรามาดูค่าตรงนี้ก่อนผมตัด Threshold ที่150เราต้องใช้ Match Node นะครับในการหารนะครับ150นะครับเราก็จะได้ เพื่อให้มันอลดระยะความกว้างหรือเราจะลองใช้ Map Range ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้divide นะครับหรือหารนะครับโอเคเราค่อยๆเพิ่มสีเข้ามาผมเปลี่ยนนะครับตัว Color ตัว View Transform นะครับเปลี่ยนมาที่ Filmic นะครับสีมันจะได้แบบว่าดูสดเพราะมันเจอ Color Clipping นั่นแหละครับที่ผมเคยสอนไปก่อนหน้านี้นะครับน่าจะจำกันได้โอเคแล้วก็เริ่มใส่เข้ามา ท้ายสุดผมปรับเป็นสีดำแล้วกัน เราลองกดเล่นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามค่าเนี่ยค่า Age นะครับ จะแม็กที่150นะครับ เราก็จะได้นะครับ ผมเปลี่ยนมาที่ Layout Mode ดีกว่า จะได้เห็นได้ชัดๆนะครับ กดเซฟด้วยอย่าลืมนะครับไม่งั้นโปรแกรมเด้งนะครับเวลาทำงาน Simulation นะครับ Blender มันชอบเด้งนะครับเราก็จะได้เป็นParticle ที่คล้ายๆน้ำพุนะครับไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถเอาไป Instance นะครับเป็นอ็อบเจกต์อะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นรูปทรงน้ำเนี่ยมันก็จะขึ้นมาสวยๆแล้วก็ลองเรนเดอร์กันดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ